Intense Care ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมผลิตภัณฑ์ Loren Intense Care Keratin Repair Mask จะมีด้วยกัน5สูตรสูตรที่1สูตรฟื้นบำรุงผมแห้งเสียเพิ่มวอลลุ่มไม่ทำให้ผมรีบแบนสูตรที่2สูตรฟื้นบำรุงผมแห้งเสียจากการเปลี่ยนสีผมสูตรที่3สูตรฟื้นบำรุงผมแห้งเสียชี้ฟูไร้น้ำหนักสูตรที่4สูตรฟื้นบำรุงผมแห้งเสียจากการยืดตัดผมและสูตรที่5สูตรฟื้นบำรุงผมแห้งเสียจากการใดหนีบม้วนรอน The Value Proposition Canvas Customer Job หาผลิตภัณฑ์บำรุงหลังจากทำผมด้วยความร้อนทำให้ผมสุขภาพดี Gens ทำให้เส้นผมแข็งแรงขึ้นในการใช้ครั้งแรกทำให้ผมสุขภาพดีและตรงสวยมีผลิตภัณฑ์ที่บำรุงที่หลากหลายตรงตามความต้องการ Brands ลูกค้ามีความกังวลเรื่องสารเคมีลูกค้าใช้ไม่ถูกวิธีอาจไม่ทำเกิดประโยชน์สูงสุด Gain Creators ช่วยประหยัดเวลาและเงินโดยไม่ต้องไปเที่ยวทำผมทำให้ผมสวยและมีกลิ่นหอมยาวนานผลิตภัณฑ์มีการบำรุงเส้นผมและแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดมีการเข้าถึงได้ง่ายเพราะมีขายตามเซเว่น Pence Reverse มีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการล้างสารตกค้างมีการแนะนำวิธีการใช้อย่างละเอียดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด Product and Service Intense Care ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมสูตรเข้มข้น Consumer Insight ตื่นมาหัวฟูผมแห้งเสียจากการโดนความร้อนผมต้องเผชิญกับมลภาวะเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ครั้งแรกรู้สึกถึงความสะอาดสดชื่นจากการบำรุงผมแม้ผมแห้งเองตามธรรมชาติโดยไม่ผ่านความร้อนจากการใดหนีบก็ยังคงเงางามตรงสวยและอยู่ทรงตลอดวัน Pinpoint การเติมเคราตินให้เส้นผมในเคราตินจะมีสารเคมีตกค้างอยู่การที่ลูกค้าใช้สินค้าตัวเดียวอาจจะไม่เกิดผลในการใช้สินค้าเป็นคู่หรือเซตผลิตภัณฑ์ Intense Care ยังไม่เป็นที่รู้จักในกลุ่มเป้าหมายของบางกลุ่มใช้แล้วไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่การโฆษณาการแก้ปัญหา Pain Point สร้างสินค้าตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าในการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นจัดทำอีเวนต์เพื่อให้กลุ่มลูกค้าได้รู้จักและเกิดการทดลองในผลิตภัณฑ์การสร้างเกณฑ์นำผลิตภัณฑ์ Intense Care ไปแนะนำและวางจัดจำหน่ายตามร้านทำผมเพื่อให้ลูกค้าได้รู้จักและเกิดการทดลองใช้โดยให้ช่างทำผมเป็นผู้แนะนำบอกรายละเอียดรวมถึงวิธีการใช้ Digital Marketing Channel โฆษณาผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเช่นแฟนเพจ Facebook Line Official Instagram และ YouTube มีการจัดกิจกรรมต่างๆผ่านสื่อโซเชียลเพื่อให้ลูกค้าได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมพร้อมลุ้นรับของรางวัลสร้างคอนเทนต์ในรูปแบบวิดีโอให้เป็นที่สนใจเพื่อกระตุ้นในความจดจำตาสินค้าของลูกค้าได้ง่ายยิ่งขึ้นในส่วนของ Digital Marketing Channel ของเรามีใน Instagram Lolan Thailand Line @Lolan Thailand Facebook Lolan Thailand และ lolan.com ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ